สวัสดีค่ะวันนี้พี่นุ้ยก็จะมารีวิวของเล่นชุดทหารนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนโหลเลยนะเป็นพลาสติกกลมๆแบบนี้นะคะพี่นุ้ยซื้อมาจากทอยอาร์ตนะคะชุดนี้หน้ากล่องก็จะมีเขียนบอกเลยนะว่ามีถึง72ชิ้นนะคะเหมาะสำหรับเด็กอายุ3 ขวบขึ้นไปนะเพราะว่าของเล่นชิ้นมันเล็กนะคะเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะตัวกล่องนะคะมันก็จะมีฝาข้างบนแล้วก็หมุนเปิดตามสัญลักษณ์ลูกศรที่เขามีให้เลยนะนี่เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้มาดูตัวแรกก่อนเลยละกันก็จะมีรถถังค่ะจะเป็นล้อแบบนี้นะตัวข้างบนตัวปืนก็หมุนได้นะคะเนื้อพลาสติกก็โอเคเลยแหละเดี๋ยวลองวิ่งดูนะล้อลื่นมากไหมคะมี2 คันนะ2 คัน 2 สีค่ะนี่ก็หมุนได้เหมือนกันรู้นะคะแบ่งเป็น2 ฝั่งรถถังไปแล้วนะคะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็มีภูเขามาด้วยอ่ะตัวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ค่ะตรงนี้มีไอ้นี่ด้วยอ่ะปืนอยู่ข้างใต้แล้วก็มีปืนตรงนี้ด้วยเป็นลูกกระสุนคล้ายๆเหมือนขีปนาวุธเลยนี่อยู่2 ข้างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบินน่าจะเป็นเครื่องบินรบนะคะมีล้อด้วยวิ่งได้นะคะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นเหมือนตัวกั้นตัวกันระเบิดเอาไว้ให้ทหารหลบภัยเอาไว้ต่อสู้กันนะคะนี่มี3 อันนะ
อมลบกันเลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์และ Subscribe ช่อง Megatoy ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะEnemy sniper to the north of